เป็นโมงจำมาทำไมว่าจำจัดอะนี่พอละห้าท้ายจังวัวห้องเคยเต้นตรงเนี้ยเอ้ยหนูน่ะเตาคือเกาะนะรับอันนี้ฟรีอ่ะครบเนาะความเชื่อดัดต้องลองจะได้จานค่ะตกแต่งโอ้ไปทานมุ้ยไปทานจับเต็มตัวไปทานมุ้ย
không đa ốc mà เอา5,000 làm con cốt อืม băng bây giờ ta